รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาร์ทคิดเด็กไฮเทคผมพี่หลามจิโกไอที ผมแพทย์ลูกพี่หลามครับผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับมาพบกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับกับรายการที่จะนำเสนอทั้งเรื่องราววิทยาศาสตร์และเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ระวังภัยไซเบอร์ด้วยนะครับเพื่อให้คุณรู้เท่าทันทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในขณะนี้นะครับรายการของเรามีเนื้อหาสาระหลากหลายมากมายดูสนุกเพลินด้วยแล้วก็มีมุมมองแบบเด็กๆด้วยนะครับกับพิธีกรเด็ก2คนนี้นะครับน้องแพทกับน้องพีทนะครับลูกชายผมเองนะฮะนำเสนอรายการวันนี้ช่วงแรกของเราคือช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องจะมีดาวดวงไหนคล้ายโลกบ้างโอ้โหอันนี้เรื่องนี้น่าจะบันเจิดกันเลยใช่นะฮะน่าจะสนุกสนานกันเลยแหละว่าเราก็อยากรู้นะเพราะเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าจะมีดาวดวงไหนที่คล้ายโลกไหมมีสิ่งมีชีวิตเหมือนเราหรือเปล่านะครับช่วงที่2ช่วงเทคโนโลยีก็น่าสนใจนะครับชื่อช่วงอะไรนะครับทันโลกทันทิศครับวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ AI ครับAI นี่คุณทันสมัยมากเลยนะนี่มันยุคของ AI โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยระวังภัยไซเบอร์วันนี้ก็น่าสนใจครับวันนี้เป็นเรื่องของคุณอาจจะโดนแฮ็กโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยึดเบอร์โทรของคุณเลยก็เป็นได้โอ้โหต้องระวังกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะไปดูช่วงแรกของรายการกันเลยไปสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาแนะนำเรื่องจะมีดาวดวงไหนคล้ายโลกบ้างครับครับผมโอ้โหนี่เป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากได้คำตอบนะฮะเราถามเด็กๆ2คนนี้ก่อนดีกว่านะครับน้องแพทคิดว่าในจักรวาลในเอกภพของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีดาวดวงไหนที่คล้ายโลกไหมครับเพราะว่าน่าจะมีเพราะมันมีดาวเป็นแบบล้านดวงนะแบบเป็นพันล้านดวงเลยไอ้นี่คือล้านแล้วก็ล้านอีกทีนึงไงเป็นล้านดวงเลยล้านดวงเลยนะครับแล้วคิดว่ามีแล้วเรารู้ได้หรือยังทุกวันนี้เรารู้หรือยังว่ามีดาวที่คล้ายโลกหรือเราอาจจะยังไม่รู้เราก็แค่เดาสุ่มว่าความเป็นไปได้อาจจะมีจริงๆเรารู้แล้วนี่เห็นมาเป็นเนื้อหาที่ในวันนี้นะครับโอ้จริงด้วยโอ้ไม่นะหน่วยงานด้านอวกาศของสหรัฐคือ NASA นะครับ NASA ได้เปิดเผยการค้นพบดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลกมากที่สุดคำว่าคล้ายโลกนี่น้องแพทคิดว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสิ่งมีชีวิตต้นไม้สิ่งมีชีวิตมีชั้นบรรยากาศมีชั้นบรรยากาศมีอุณหภูมิคล้ายๆเราองค์ประกอบเหล่านี้ก็จะเรียกว่าดาวนี้คล้ายโลกได้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราจะมองหาดาวลักษณะแบบนี้เนี่ยในตำแหน่งไหนบ้างอะต้องมีตำแหน่งคล้ายๆโลกไหมคือต้องไม่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์จนเกินไปต้องอยู่ในบริเวณที่คิดว่าแสงส่องถึงเราเคยคิดกันแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วไม่ความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่านั้นลองนึกภาพดูถ้าโลกเราไม่มีชั้นบรรยากาศตรงที่เราอยู่ตรงนี้เหมาะสมไหมครับน่าจะไม่เหมาะสมนะเราน่าจะร้อนมากๆถ้าเราไม่มีชั้นบรรยากาศเพราะว่าถ้าออกไปนอกอวกาศเหนือจากชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปอุณหภูมิเนี่ยนะครับเมื่อแดดส่องนี่คือ250ถึง270องศาเซลเซียสโอ้โหน้ำนี่จะเดือดและระเหิดแห้งภายในพริบตาแล้วถ้าไม่โดนแสงอาทิตย์ต่อให้อยู่นอกชั้นบรรยากาศโลกนิดเดียวนะครับก็ลบได้250ถึง270องศาด้วยเช่นกันแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเล็งเอาไว้ถึงเรื่องตำแหน่งที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ไม่มากอย่างโลกของเราเพราะอะไรถ้าเกิดดาวดวงนั้นเนี่ยต่อให้มีชั้นบรรยากาศแต่อยู่ไกลมากๆอยู่สมมติอยู่เท่าเนปจูนเนี่ยแล้วแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงมันก็จะมีสภาพแวดล้อมที่อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลานักวิทยาศาสตร์เขามองออกไปในกาแล็กซี่อื่นๆหรือระบบสุริยะอื่นๆเนี่ยเขาส่องกล้องออกไปเขาก็จะมองหาว่ามีดาวดวงไหนที่อยู่ในตำแหน่งคล้ายๆโลก
ซึ่งตำแหน่งคล้ายๆโลกเนี่ยเขาจะเรียกว่า habitable zone habitable zone เนี่ยคือโซนที่มีระยะห่างที่แสงเดินทางมาถ้าดาวดวงนั้นมีชั้นบรรยากาศก็จะมีอุณหภูมิที่อบอุ่นเพียงพอซึ่งอาจจะไกลกว่าโลกเราหรือใกล้กว่าโลกเราสักนิดนึงก็บวกลบได้นิดหน่อยสิ่งที่นาซาเจอนะครับแล้วก็ทำการบันทึกเอาไว้นะครับเป็นการใช้กล้องที่ชื่อว่าเคปเลอร์นะครับเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มีกำลังขยายสูงสำรวจดาวเคราะห์ในกลุ่มดาวซิกนัสหรือกลุ่มดาวหงส์ไปเจอดาวดวงหนึ่งครับอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า habitable zone ดาวดวงนี้ถูกตั้งชื่อผ่านทางคนที่นักดาราศาสตร์ที่ส่องผ่านกล้องเคปเลอร์นะครับก็เลยตั้งชื่อดาวนี้ว่าเคปเลอร์ 452b ด้วยความเหมาะสมและจุดตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยทำให้มันมีโพซิชันที่คล้ายกับโลกมากๆเขาก็เลยตั้งสมญานามของเคปเลอร์ 452b นี้ว่า Earth 2.0 อยู่ห่างจากโลกแค่ไหนรู้ไหมครับ 1,400 ปีแสงดาวเคปเลอร์ 452b นี้นะครับมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณครึ่งหนึ่งนะคือมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 60% แล้วก็มีอายุมากกว่าโลกด้วยถ้าเราสามารถเดินทางไปที่ดาวเคปเลอร์ 452b ได้แล้วสำรวจพบว่าเขามีชั้นบรรยากาศโอกาสที่อุณหภูมิบนดาวเคปเลอร์ 452b จะมีอุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วก็จะมีปัจจัยต่างๆที่จะก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้ปัจจัยที่จะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้มีอะไรบ้างครับน้ำโอ้โหนี่ออกซิเจนอันนี้คือต้องชื่นชมเลยนะครับเด็กๆนะครับถ้าเด็กๆตอบว่าน้ำเป็นสิ่งแรกนะครับน้ำคือขบวนการสำคัญที่สุดคือปัจจัยสำคัญที่สุดดาวดวงนั้นเนี่ยถ้ามีน้ำโอกาสที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตได้เพราะน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายแล้วก็เป็นเหมือนสนามกว้างๆที่จะทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมาฟิวชั่นกันมาควบรวมกันมาเกาะรวมกันแล้วสร้างเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่บนบกเนี่ยมันเดินหากันยากบางตัวไม่มีขาก็ไม่รู้จะดิ้นดุกดิกไปยังไงโอกาสที่จะไปเจอกับคนอื่นแล้วอยู่ในสภาพแห้งแล้งใช่ไหมฮะอยู่ในน้ำนี่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้แล้วก็เอาออกซิเจนในน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นชีวิตแบบมีคาร์บอนเบสก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้แล้วโอกาสที่จะพบเจอกับคนที่จะมาเจอกันจับคู่กันผสมพันธุ์หาอาหารคือโอกาสเอาชีวิตรอดของคาร์บอนเบสอยู่บนน้ำเนี่ยมีโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองหาคือนอกจากเคปเลอร์ 452b จะต้องมีชั้นบรรยากาศและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วจะต้องมีน้ำอีกส่วนจะมีออกซิเจนหรือไม่อาจจะไม่จำเป็นคือเอาง่ายๆถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเดียวกับโลกเราเป็นคาร์บอนเบสคือสร้างจากคาร์บอนก็คือต้องใช้ออกซิเจนหมดเลยต้องใช้ออกซิเจนในการที่จะฟอกความสะอาดหรือว่าแปลงอาหารเผาผลาญอาหารเนี่ยทำขบวนการแบบเมตาบอลิซึมดูดซึมเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ออกซิเจนแต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเมทัลเบสก็คือไม่ต้องใช้ออกซิเจนไม่ได้ใช้ออกซิเจนละเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยจะทำให้ออกซิไดซ์แล้วทำให้เหล็กขึ้นสนิมดาวดวงนั้นถ้ามีออกซิเจนปริมาณน้อยๆก็อาจจะทำให้ดาวดวงนั้นดับสลายได้เลยกลายเป็นสนิมใช่ครับทุกวันนี้นะครับเรายังคงไม่สามารถมองเห็นดาวที่อยู่ไกลออกไปมากกว่าระบบสุริยะของเราได้นะคือเราส่องไปเนี่ยเราเห็นแต่แสงสะท้อนกลับมาแต่เรายังไม่เห็นสภาพแวดล้อมบนดาวนั้นแล้วเราทำให้ความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับเราได้แต่คำนวณเราได้แต่กะเกณฑ์จากแสงที่สะท้อนออกมาแล้วก็ภาพจากกล้องอวกาศที่ค่าที่วัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรดอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเรายังไม่เคยเห็นกับตาว่าจะมีดาวดวงไหนที่มีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตไม่ต้องเป็นมนุษย์ไม่ต้องเป็นคนไม่ต้องเป็นเอเลี่ยนแต่ขอให้เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเล็กๆก็ยังดีถ้าเจอก็จะถือเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์เราจะทำได้ในชั่วชีวิตนี้สนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับก็นำเสนอว่าอาจจะเป็นไปได้ถ้ามีดาวที่อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อในช่วงที่2ครับทันโลกทันเทคทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AI ครับนี่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ AI ย่อมาจากอะไรใครรู้บ้างเด็กๆยกมือขึ้น AI AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence แปลง่ายๆนะครับเป็นคอนเซปต์สั้นๆว่าสิ่งประดิษฐ์ที่มีความเฉลียวฉลาดในตัวเอง
วันนี้เราจะเริ่มต้นซีรีส์ AI ซึ่งจะมีเนื้อหาด้วยกันต่อเนื่องกันไปหลาย ๆ ตอนนะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมบทเลยว่า AI มาจากไหนใครเป็นคนคิดค้นตั้งแต่เมื่อไหร่คนที่คิดค้น AI นะครับเมื่อประมาณ70 กว่าปีมาแล้ว นั่นก็คือคุณจอห์นแมคคาร์ธีครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันนะครับสร้างคอนเซปต์ขึ้นมาในปี 1956 เขาได้เรียกคอนเซปต์หนึ่งขึ้นมาว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ artificial intelligence นะครับโดยที่เอาคอนเซปต์มาจากบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นั่นก็คืออลัน ทัวริงเนี่ยเขาเป็นคนสร้างคอนเซปต์ของคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อนที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายแหล่จะมาสร้างคอมพิวเตอร์ก่อนที่คุณสตีฟ จ็อบส์จะมาสร้างคอมพิวเตอร์ Apple คุณอลัน ทัวริงเขาวางคอนเซปต์ไว้ว่าถ้าเราให้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งมันสามารถทำงานอัตโนมัติได้ด้วยตัวมันเองเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าคอมพิวเตอร์แล้วคุณจอห์นแมคคาร์ธีก็เอาคอนเซปต์ของคุณอลัน ทัวริงมาบอกว่าแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ถ้าเราฝึกฝนให้มันเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองและมีความฉลาดด้วยตัวเองเราจะเรียกมันว่าปัญญาประดิษฐ์คอนเซปต์ของ AI จึงถูกเริ่มต้นมาในปี 1956 สังเกตไหมมันหลายปีมากนะ70 ปีเลยแล้วที่ผ่านมาหลังจาก 1956 ทำไมปี 1960 1970 กว่าเราเริ่มมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆที่เป็นไซส์เล็กๆ 1980 แล้วเริ่มมีเครื่องคอมพิวเตอร์ไซส์เล็กที่ตั้งอยู่ตามบ้านปี 2000 เราก็ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลายแต่ไม่มีใครพูดถึง AI เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า AI เนี่ยมันจะฉลาดได้เนี่ยมันต้องมีพลังการประมวลผลที่สูงมากๆอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆเนี่ยยังไม่สามารถประมวลผลในระดับ AI ได้เราก็เลยไม่มี AI มาเลยจนกระทั่งปี 2000 เขาค่อยมาพัฒนาตอนปี 2000 ใช่ไหมหลังจากปี 2000 ไปเนี่ยก็มีการพัฒนาฮาร์ดแวร์หรือว่าสเปคของคอมพิวเตอร์ให้แรงยิ่งขึ้นพอเริ่มแรงยิ่งขึ้นก็เริ่มมีการเอาคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องมาต่อรวมกันที่เขาเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้ช่วยกันทำงานเราเริ่มมีลักษณะการทำงานแบบสแต็กนะฮะคือถ้า1เครื่องมันไม่แรงพอเราก็เอามันมา5เครื่อง10เครื่องให้มันทำงานชิ้นเดียวกันมันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมพอมันเร็วขึ้นเราก็เรียกมันว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์พอเรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เราก็เริ่มที่จะประมวลผลระดับลึกๆมากขึ้นเราก็เริ่มสามารถวางคอนเซปต์ของ AI ได้แล้วระบบ AI เนี่ยมันจะฉลาดได้ก่อนจะฉลาดต้องมีอะไรก่อนครับเด็กๆต้องมีความรู้โอ้โหยอดเยี่ยมก่อนจะมีความรู้ต้องมีอะไรครับต้องมีคนสอนคนสอนคนครูต้องมีคนสอนครูต้องมีหนังสืออ่านก็คือสมุดหนังสือต้องมีหนังสือต้องมีสมุดอ่านต้องมีคนสอนแสดงว่าต้องมีข้อมูลและระบบเทรนนิ่งถูกไหมครับถูกนะครับมันจึงเกิดเป็นคอนเซปต์ของ AI ว่าถ้าเราจะสร้าง AI ขึ้นมา1ตัว AI ตัวนั้นต้องผ่านการทำงาน2แบบนี้นะฮะแบบแรกคือ Machine Learning ถ้าใครถามว่า AI ประกอบด้วยอะไรบ้างพีทแพทย์สามารถตอบได้เลยกับ Deep Learning พี่จำได้เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมเคยได้ยิน Machine Learning Machine Learning คือการเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเก็บและเรียนรู้ข้อมูลที่ได้มาอยู่ตลอดเวลาสมมุติยกตัวอย่าง1ตัวอย่าง AI ตัวแรกๆของโลกเลยเนี่ยนะฮะก็คือ AlphaGo ที่เรารู้จัก AlphaGo สักประมาณปี 2004-2005 นะ AlphaGo ที่เล่นเกมโกแข่งกับคนคือสอนให้ AI เนี่ยรู้จักการเล่นเกมโกใส่กติกาเข้าไปก่อนว่าเกมโกต้องเดินหมากแบบนี้แล้วมีกติกาอะไรบ้างห้ามทำอะไรแล้วต้องเล่นทีละตาต้องดูคู่ต่อสู้แล้วต้องปรับกระบวนการตามวิธีการคือสอนให้ AlphaGo เนี่ยจดจำทุกการเล่นแล้วฝึกเล่นเป็นระยะเวลาถึง4 ปี 5 ปี 4 ปีเนี่ย AlphaGo เนี่ยสามารถเล่นเกมโกะได้มากกว่าคน1 คนเล่นตลอดทั้งชีวิตเพราะคอมพิวเตอร์ไม่มีเหนื่อย
คอมพิวเตอร์ไม่ต้องพักกินข้าวคอมพิวเตอร์ไม่ต้องไปนอนเล่นเกม ไม่ต้องไปนั่งเล่นมือถือแต่คอมพิวเตอร์สามารถฝึกเล่นเกมโกะทุกวันวันหนึ่งเป็นร้อยเกม4 ปีเนี่ยเป็นล้านเกมแล้วความจำดีเพราะจดจำทุกการแพ้และการชนะได้เข้าสู่ขบวนการแรกก็คือ Machine Learning พอเริ่มเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าอันไหนถูกต้องอันไหนผิดขั้นตอนที่ 2 คือ Deep Learning Deep Learning คือการตั้งกฎกติกาแล้วเขียนเป็นโปรแกรมขึ้นมาว่าถ้าจะทำให้ถูกต้องทำแบบไหนวิธีผิดถ้าเล่นผิดต้องแก้ไขก็สอนวิธีแก้ไขเข้าไปสุดท้าย AlphaGo ใช้เวลา4 ปีเริ่มมาแข่งกับมนุษย์ชนะอันดับ5ของโลกครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆอันดับ3อันดับ2จนกระทั่งชนะแชมป์โลกโก เฮ้ย ชนะแบบแชมป์โลกโกเนี่ยชนะอัลฟาโกได้แค่เกมเดียว เฮ้ย แข่งกัน5 เกมชนะได้แค่เกมเดียวที่เหลืออีก4 เกมอัลฟาโกชนะหมดเลยชนะขาดเลยโดยที่คู่แข่งแทบไม่ต้องเดินเลยแล้วมันก็สามารถเก่งกว่าคนได้นั่นคือครั้งแรกเลยที่ AI มีความฉลาดแล้วเก่งกว่าคนพออัลฟาโกเนี่ยทำให้คนทั้งโลกได้รู้จักว่า AI สามารถทำสิ่งเดียวให้เก่งแล้วก็ฉลาดกว่ามนุษย์ได้อัลฟาโกเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะของตัว AI พื้นฐานมันเลยชื่อว่า DeepMind DeepMind นี่เป็นของบริษัท Google DeepMind เนี่ยก็ถูกนำเอาไปหน้าที่อื่นๆหลังจากที่ AlphaGo ชนะแล้วก็ดึงข้อมูลกลับมาแล้วก็เอาไปทำหน้าที่อื่นๆสังเกตว่าหลังจาก DeepMind โชว์ผลงานเสร็จแล้วถึงตอนนั้นหลายบริษัทก็เริ่มต้นทำ AI ตั้งแต่บัดนั้นมาอย่าง ChatGPT เนี่ยก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2008 ใช้เวลา10 กว่าปีเลยนะเพราะว่า 2018 คือมี ChatGPT นี่ก็10 ปีนะฮะเวอร์ชัน1 10 ปีเป๊ะ 10 ปีเป๊ะๆเลยใช้เวลา10 ปีในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำ Machine Learning แล้วก็ทำ Deep Learning เพื่อให้ตัว ChatGPT เนี่ยเก่งขึ้น เก่งขนาดไหนอะเวอร์ชันแรกๆเนี่ยถามตอบยังตอบไม่ได้ทุกคำถามเลยจริงเหรอตอนนี้มันก็ยังตอบไม่ได้ตอนนี้เวอร์ชัน4เก่งขึ้นมากแล้วพูดภาษาไทยได้ด้วยใช่แต่คือถามภาษาอังกฤษแล้วก็ถามตอบได้แต่คือถามตอบได้ในข้อมูลที่ไม่เกิน1 ปีจากนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้ปฐมบทของ AI มาแล้วนะครับว่า AI เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1956 แล้วก็คนที่คอนเซปต์ AI ขึ้นมาคนแรกคือคุณจอห์นแมคคาร์ธีนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันนะครับนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์โดยที่อาศัยคอนเซปต์จากอลัน ทูริงบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นั่นเองเราก็รู้ว่าการจะมี AI หนึ่งตัวขึ้นมาได้เนี่ยต้องเกิดจากการสอนซึ่งการสอนเกิดขึ้นด้วย2 ระบบนั่นก็คือ Machine Learning กับ Deep Learning นะครับสร้างขึ้นมาจนเป็น AI ในตอนต่อไปนะครับติดตามได้ในสัปดาห์ต่อไปเราจะเล่าเรื่อง AI ว่าเขามีวิวัฒนาการพัฒนาอย่างไรและปัจจุบันนี้ AI ไปถึงไหนแล้วนะครับใน4 สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะได้รู้เรื่อง AI กันนะครับจบช่วงทันโลกทันเทคไปช่วงที่3ต่อเลยครับระวังภัยไซเบอร์ระวังภัยไซเบอร์เข้าสู่ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะพูดเรื่องที่น่ากลัวสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการหลอกลวงในระดับขั้นสูงที่เรียกว่าการแฮ็กโทรศัพท์มือถือการยึดเบอร์โทรศัพท์มือถือทำให้เครื่องโทรศัพท์ที่อยู่ในมือเราเนี่ยไม่ใช่เบอร์เราและไม่ใช่เครื่องเราคือเครื่องอยู่กับเราแต่จะไม่มีใครติดต่อเราได้เลยอีกต่อไปแล้วเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้น่ากลัวไหมฟังดูน่ากลัวไหมน่ากลัวถามน้องพีทก่อนดีกว่าถ้าเราจะแฮ็กโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งเราควรจะต้องทำที่จุดไหนก่อนซิมคือถ้าเราจะสกัดกั้นการโทรของเครื่องนั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของ SMS เราไม่ต้องไปหาวิธีแฮ็กทั้งเครื่องเขาเราแฮ็กแค่ซิมเขาอย่างเดียวถูกไหมการแฮ็กแค่ซิมเนี่ยทำให้เครื่องนั้นไม่ใช่เบอร์นั้นอีกเลยถูกไหมครับถูกต้องแล้ววิธีการแฮ็กซิมน้องแพทคิดว่าต้องทำยังไงครับก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์พิเศษไหมเข้ามาเจาะซิมหรือต้องอะไรโหลดซอฟต์แวร์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จำลองมือถือดึงซิมเขาออกมาแล้วก็กดเมาส์ลากเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงบ้านเราแล้วเราก็เดินออกมานอกบ้านแล้วก็ไปหยิบแล้วหลังจากนั้นค่อยถอดซิมเครื่องเราเอามาใส่ซิมในเครื่องเราเรียกว่าใช้เมาส์ลากซิมออกมาจากเครื่องเลยโอ้จินตนาการล้ำลึกมากๆนะฮะมีวิธีหนึ่งง่ายกว่านั้น
ต้องมีโปรแกรม ไม่ต้องมีโปรแกรมเลย ที่สาารถ ไม่ต้องมีโปรแกรมเลย มีวิธีหนึ่งง่ายกว่านั้น ไปศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือ ไปทำซิมใหม่ที่เป็นซิมเราสมมติพ่อเดินไปอ่ะสมมติคุณแพทชื่อพัชรพงษ์เนี่ยเดินไปเลยสวัสดีครับผมขอทำซิมของคุณพัชรพงษ์ใหม่ปุ๊บได้ซิมมาปุ๊บพอเสียบเข้าเครื่องซิมนั้นเลิกใช้ทันทีเทคนิคอย่างนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหมครับเรียกว่าซิมสวอปฟลอตซิมสวอปฟลอตคือการที่มิจฉาชีพเนี่ยไปทำซิมใหม่เป็นเบอร์ของเราโดยที่ผู้บริการไม่รู้ว่านั่นคือเราหรือมิจฉาชีพสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถแจ้งทำซิมหายแบบนี้ได้ผ่านการทางโทรเข้า call center ซึ่ง call center เขาก็จะมีวิธีการป้องกันเขาก็จะถามว่าขอทราบรายละเอียดข้อมูลลูกค้าหน่อยนะคะชื่ออะไรคะนามสกุลอะไรคะวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนถามว่าถ้ามิจฉาชีพอยากรู้ข้อมูลเหล่านี้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนจากคนคนหนึ่งเขาใช้วิธีทำอะไรได้บ้างไปแอบดูบัตรประชาชนเขาเลยก็ได้เวลาเขาใช้บัตรประชาชนจริงเหรอคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ป้องกันข้อมูลตัวเองสมัยก่อนใช่ไหมสมมติไปหน่วยงานอะไรก็ไม่รู้ช่วยถ่ายสำเนาบัตรประชาชนให้2ชุดนะคะเราก็ถ่ายมาเผื่อๆใช่ไหมถ่ายมาเผื่อๆ3ชุดพอใช้แค่2ชุดปุ๊บเหลืออีก1ชุดเดินออกมาก็ขยำทิ้งถังขยะพอขยำทิ้งถังขยะเราก็มากางดูเรามีชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนเราสามารถโทรไปเปลี่ยนซิมได้เลยแล้วให้ซิมใหม่ส่งมาที่ทางไปรษณีย์พอเราเสียบซิมเข้าไปปุ๊บเครื่องนั้นใครโทรมาหาเครื่องนั้นจะมาดังที่เครื่องนี้ทันทีโอ้โหไม่ต้องใช้เทคโนโลยีในการแฮ็กเลยพอมันเป็นวิธีการแฮ็กแบบนี้แล้วมันเป็นช่องโหว่ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนกฎกติกากฎกติกาคืออะไรรู้ไหมครับทุกวันนี้ไม่สามารถทำซิมสวอปฟอร์ดได้แล้วนะครับเพราะว่าการทำซิมสวอปฟอร์ดต้องเป็นเจ้าของตัวจริงและบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นแล้วไม่มีการส่งมาที่บ้านแล้วหรือว่าต้องมีหลักฐานตัวจริงก่อนต้องตรวจสอบกันหลายชั้นเพราะฉะนั้นสำเนาบัตรกับบัตรประชาชนเป็นของมีค่าต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีอย่าทิ้งเศษกระดาษหรือต่อให้คุณฉีกทิ้งแล้วเขาก็เอาไปประกอบได้จริงๆคือไม่ควรใช้สำเนาบัตรประชาชนด้วยซ้ำไปหน่วยงานของรัฐนะครับทุกวันนี้หน่วยงานไหนยังใช้สำเนาบัตรอยู่แก้ไขเถอะครับนะวิธีการตรวจสอบบัตรประชาชนมันควรจะเอาเจ้าตัวไปกับบัตรยื่นเข้าไปเข้าเครื่องอ่านว่านี่คือบัตรจริงจบแล้วก็ดึงกลับมาไม่ควรมีสำเนาใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่ควรมีใครได้รู้มากกว่าเรากับธุรกรรมที่ต้องทำนะครับจบเรื่องระวังภัยไซเบอร์ในวันนี้นะครับระวังตัวกันด้วยไปต่อช่วงท้ายสุดของรายการครับคิดทันไอทีทุกคนคงเคยได้ยินกันว่าเด็กสมัยนี้โตกันไวจริงๆเป็นหนุ่มเป็นสาวกันไวซะเหลือเกินแต่พ่อแม่บางคนก็คิดว่าลูกโตไวเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอแต่แท้จริงแล้วการที่เด็กเป็นหนุ่มเป็นสาววัยเกินควรนั้นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงกว่าที่คิดวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีขอพาคุณผู้ชมรู้จักกับภาวะการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอันควรหรือสภาวะที่เรียกว่าเด็กโตเร็วกว่าปกติสำหรับภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยหรือสภาวะที่เด็กโตเร็วกว่าปกตินั้นพบในทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงแต่จะพบในเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กชายประมาณ 8-20 เท่าโดยอาการของสภาวะที่เด็กโตเร็วกว่าปกตินั้นสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายโดยทั่วไปเด็กผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยสาวเมื่ออายุประมาณ 10-11 ปีส่วนเด็กผู้ชายจะเริ่มเข้าวัยหนุ่มช้ากว่าเด็กผู้หญิงประมาณ 1-2 ปีแต่หากเด็กหญิงจะมีไตเต้านมขึ้นก่อนอายุ 8 ปีหรือมีตกขาวและประจำเดือนก่อนอายุ 9 ปีซึ่งถือว่าไวมากร่วมกับมีประวัติสูงเร็วหรือเด็กชายที่มีอันทะขนาดใหญ่ก่อนอายุ 9 ปีและอาจมีขนรักแร้มีหนวดสิวหน้ามันหรือกลิ่นตัวรวมถึงปัญหาส่วนสูงเร็วผิดปกติร่วมด้วยเช่นกันเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังเป็นโรคเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยได้ทั้งสิ้นโตก่อนวัยทำไมถึงไม่ดีภาวะโตกว่าปกตินี้ส่งผลต่อเด็กๆอย่างแน่นอนทั้งทางร่างกายอารมณ์และจิตใจด้วยในทางด้านร่างกายส่งผลโดยตรงกับความสูงถึงแม้ว่าจะมีความสูงวัยในช่วงแรกแต่ภาวะนี้กระดูกจะโตเร็วและปิดเร็วส่งผลให้ความสูงน้อยกว่าพันธุกรรมคือเรียกง่ายๆว่าถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนรูปร่างสูง
แต่ถ้าลูกเป็นโรคนี้ก็อาจจะเตี้ยไปกว่าควรที่จะเป็นได้ ด้านจิตใจการที่รูปร่างเปลี่ยนไปทั้งที่จิตใจยังคงเป็นเด็กเด็กจะเกิดความสับสนและเกิดความอายเพราะเด็กวัยนี้ต้องการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนยิ่งโดยเฉพาะเด็กหญิงที่มีประจำเดือนไวเกินไปอาจมีปัญหาในการดูแลตัวเองเวลามีประจำเดือนและยังเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยด้านอารมณ์การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลต่อเด็กๆด้วยโดยเฉพาะเด็กชายการมีฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกตินำไปสู่การมีพฤติกรรมก้าวร้าวอารมณ์รุนแรงโตก่อนวัยเกิดจากอะไรอาจจะมาจาก3ปัจจัยดังนี้ความผิดปกติในสมองเช่นเนื้องอกที่อาจจะไปกดทับสมองในส่วนใดส่วนหนึ่งที่สัมพันธ์กับการเจริญเติบโตรวมถึงโรคของต่อมไร้ท่อบางโรคอีกด้วยการที่คุณพ่อคุณแม่มีประวัติภาวะโตเร็วกว่าปกติลูกๆก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้ได้สิ่งแวดล้อมเด็กที่มีภาวะโรคอ้วนมีน้ำหนักเกินนั้นเสี่ยงกับภาวะนี้มากเป็นเท่าตัวรวมถึงการได้รับอาหารที่ไม่มีคุณภาพและอาหารที่มีฮอร์โมนปนเปื้อนโดยเฉพาะเอสโตรเจนสังเคราะห์หรือสารที่ออกฤทธิ์เสมือนเอสโตรเจนที่มักพบในเนื้อสัตว์เพื่อการเร่งโตจะรับมืออย่างไรเมื่อลูกโตก่อนวัยควรไปพบหมอเพื่อวินิจฉัยอาการซึ่งหมอก็อาจจะทำการประเมินอัตราการเจริญเติบโตและระยะของการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเช่นเจาะเลือดเพื่อตรวจระดับฮอร์โมนสแกนหรือเอ็กซเรย์สมองเพื่อตรวจเนื้องอกจนถึงตรวจภายในหรืออัลตราซาวด์ในเด็กผู้หญิงเพื่อตรวจหาถุงน้ำในรังไข่ซึ่งอาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนเพศได้ตรวจอายุกระดูกเพื่อประเมินว่ามีอายุกระดูกล้ำหน้ากว่าอายุจริงหรือไม่อย่างไรก็ตามการโตวัยของลูกๆถ้าพ่อแม่หมั่นสังเกตก็จะรู้ได้ถึงความผิดปกติที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ควรจะเตรียมข้อมูลความสูงและน้ำหนักเก่าจากสมุดพกหรือสมุดวัคซีนมาด้วยเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประเมินและวางแผนรักษาต่อไปหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart คิดเด็กไฮเทคมาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร10400ครับเรามีเว็บไซต์ของรายการด้วยนะครับเว็บไซต์คือ www.etvthai.tv ครับ Facebook อะไรครับ ETV Channel โอ้เยี่ยมมากจำได้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับเนื้อหาสาระและความสนุกสนานของรายการแบบนี้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับดาวเทียมที่ถูกส่งโคจรไปรอบโลกครั้งแรกเมื่อปี 2500 นะครับเป็นดาวเทียมที่มีชื่อว่าสปุตนิกเป็นดาวเทียมของประเทศรัสเซียครับรัสเซียส่งขึ้นไปนะครับทำหน้าที่ตรวจสอบการแผ่รังสีของชั้นบรรยากาศในสมัยนั้นถัดจากนั้นอีก1 ปีสหรัฐก็ตอนนั้นสหรัฐกับรัสเซียก็แข่งกันว่าใครจะเป็นเจ้าทางอวกาศนะสหรัฐก็ไม่ยอมครับรัสเซียส่งสปุตนิกขึ้นไปนะครับอีก1 ปีถัดมาสหรัฐก็ส่งดาวเทียมของสหรัฐขึ้นไปบ้างชื่อว่า Explorer แพทอยากจะช่วยงานให้พีททำงานเสร็จเร็วขึ้นแพทสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์10 เครื่องนั้นเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตลงมาที่เครื่องพีททำให้เครื่องพีทกลายเป็น20 เครื่องได้เครื่องพีททำงานอะไรอยู่ก็ส่งงานไปให้พีททำผ่านทางอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ผ่านคลาวด์คอมพิวติ้งจุดนี้แหละที่ทำให้ AI เกิดขึ้นได้กลลวงของมิจฉาชีพเหล่านี้มีอะไรบ้างหลอกให้สมัครงานครับมาประกาศรับสมัครงานเลยว่าโอ้นี่เรารับสมัครงานแผนกนี้ตำแหน่งนี้ใส่ตัวเลขเงินเดือนสูงรายได้สูงทำให้เราสนใจพอเราสมัครเข้าไปเขาจะบอกว่าตำแหน่งเต็มแล้วครับเราก็จะแบบว่าอ้าวตำแหน่งเต็มแล้วทำยังไงล่ะครับโอ้ถ้าอยากจะได้งานนะครับถ้าอยากจะได้มีงานทำต้องทำการจองตำแหน่งเอาไว้ซึ่งการจองเนี่ยจะต้องลงทะเบียนแล้วเสียเงินก่อนพอจองแล้วเสียเงินก่อนคราวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับจ่ายเงินเข้าไปมิจฉาชีพก็หลอกลวงเราไป